สวัสดีครับ วันนี้ Melchers จะพาคุณมาทำความรู้จักกับวิธีใช้เครื่องวิเคราะห์คุณภาพวัตถุดิบอย่างเครื่อง SpectraStar NIR Analyzer จากแบรนด์ KPM ครับก่อนที่เราจะไปเริ่มทดลองใช้งานมาดูกันก่อนครับว่าเจ้าเครื่องนี้สามารถวิเคราะห์ค่าอะไรได้บ้างโดยเครื่อง NIR นี้สามารถวิเคราะห์องค์ประกอบทางโภชนาการและคุณภาพของตัวอย่างได้อย่างรวดเร็วโดยที่ไม่ต้องใช้สารเคมีและค่าที่สามารถวิเคราะห์ได้แก่ ค่าความชื้น โปรตีน กากใย กรดไขมันหรือความมัน น้ำตาล ผงเถ้า ลิกนิน และยังสามารถวิเคราะห์สารประกอบอื่นๆเพิ่มเติมได้ โดยจะขึ้นอยู่กับประเภทของตัวอย่างครับ เครื่องนี้จึงเหมาะสำหรับการใช้งานในหลากหลายอุตสาหกรรม ทั้งอาหารสัตว์ วัตถุดิบทางการเกษตรและอุตสาหกรรมอื่นๆครับโดยขั้นตอนการใช้งานก็สามารถทำได้ง่ายๆเพียง3ขั้นตอนเท่านั้นครับเริ่มจากการเตรียมตัวอย่างโดยตัวอย่างที่เราจะใช้ในวันนี้คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับอันดับแรกเราจะทำการบดหรือหักตัวบะหมี่ให้มีขนาดที่สม่ำเสมอกันเพื่อที่จะสามารถเทลงในถาดวิเคราะห์หรือ Sample Cup ได้ขั้นตอนต่อไปให้ปิดฝาและนำไปวางที่จุดสแกนหรือ Sample Window ของเครื่องโดยตรวจสอบให้แน่ใจว่าตัวถาดวางแนบสนิทลงไปกับจอสแกนและขั้นตอนสุดท้ายให้กดปุ่ม Select Product เลือก Calibration เป็น Instant Noodle จากนั้นกดปุ่ม Scan เครื่องจะเริ่มทำการวิเคราะห์โดยอัตโนมัติโดยตัวเครื่องจะใช้เทคโนโลยี Near Infrared หรือ NIR ในการตรวจวัดตัวอย่างครับหลอดไฟฮาโลเจนจะปล่อยแสงในย่าน NIR ไปยังแผ่นเกรตติ้งแบบโฮโลกราฟิกและแสงจะถูกแยกออกเป็นช่วงความยาวคลื่นต่างๆโดยสารประกอบแต่ละชนิดจะดูดซับที่ความยาวคลื่นแสงแตกต่างกันเครื่องจะวิเคราะห์สัญญาณที่สะท้อนกลับมาและเปรียบเทียบกับฐานข้อมูล Calibrationเพื่อคำนวณออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ของสารประกอบนั้นๆในตัวอย่างโดยทั้งหมดนี้จะแสดงผลภายในเวลาไม่ถึง30วินาทีเมื่อเครื่องสแกนเสร็จจะแสดงผลลัพธ์ขึ้นมาให้บนหน้าจอโดยอัตโนมัติโดยผลลัพธ์จะแสดงอยู่ในรูปแบบที่เข้าใจง่ายและพร้อมใช้งานทันทีคุณสามารถกดเลือกดูผลลัพธ์ในรูปแบบอื่นๆได้ไม่ว่าจะในรูปแบบตารางกราฟหรือ Spectra และสามารถ Export ข้อมูลออกมาใช้งานได้ด้วยเช่นกันนะครับและถ้าเราต้องการวิเคราะห์ตัวอย่างถัดไปก็สามารถทำได้ด้วยวิธีตามขั้นตอนเดิมแต่อย่าลืมทำความสะอาดหรือเปลี่ยนถาด Sample Cup ใหม่ก่อนเริ่มใส่ตัวอย่างถัดไปนะครับ SpectraStar XT ถูกออกแบบมาเพื่อให้การวิเคราะห์เป็นเรื่องง่ายและมีประสิทธิภาพให้ผลลัพธ์ที่รวดเร็วภายในไม่ถึง30วินาทีแม่นยำด้วยการปรับเทียบตามผลิตภัณฑ์ไม่ต้องใช้สารเคมีในการทดสอบช่วยลดต้นทุนในระยะยาวทั้งด้านเวลาวัสดุและการดำเนินงานช่วยให้คุณสามารถควบคุมคุณภาพได้อย่างมั่นใจในทุกขั้นตอนหากคุณสนใจทดลองใช้งานเครื่องจริงสามารถสแกน QR Code ที่แสดงขึ้นบนหน้าจอเพื่อนัดหมายเข้าร่วมการสาธิตกับทีมงาน Melchers ของเราได้นะครับหากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อสินค้าสามารถติดต่อได้ที่ข้อมูลตามช่อง Description ด้านล่างวันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ